ตั้งแต่ซื้อลอกมาเพิ่งจะโดนตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยมาแล้วเลียน้ำไว้เลียน้ำไว้โอ้ยอย่าจับนะมันนั่นนะไม่เหมือนปลาบ่อนะมึงกัดนิ้วขาดเลยนะมึง